กอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมันคงเมื่อคำว่าลงนี่แม่เป็นยังไงบ้างอ่ะก็ยังไอเหมือนเดิมนั่นแหละตกลงแกถามโฮมยังว่าเขาเอาเงินแกไปหรือเปล่าเงินอะไรเหรอครับแม่อุ้ยมีอะไรนอนเมื่อเช้านะคะเงินแม่กับเงินหนอนหายไปนะอ๋อแล้วหนอนสงสัยว่าพี่เอาเงินไปเหรอเมื่อเช้าถึงได้ถามว่าพี่มีเรื่องต้องใช้เงินหรือเปล่านี่หนอนพี่มีเรื่องต้องใช้เงินพี่ก็บอกหนอนตรงๆอยู่แล้วนะพี่จะขโมยเงินหนอนทำไมหนอนก็คิดอย่างนั้นอะแต่ว่าเราอยู่กันแค่3คนไม่งั้นเงินมันจะหายไปไหนอะพูดแบบนี้สงสัยแม่เหรอไม่ใช่หรอกค่ะแต่มันก็จริงอย่างที่พี่โฮมเขาพูดถ้าพี่โฮมเขาจะใช้อะไรอะเขาก็บอกหนอนตรงๆอยู่แล้วเชื่อแฟนมากกว่าแม่ว่างั้นหนอนไม่ได้เชื่อหรือว่าไม่เชื่อใครทั้งนั้นหนอนอุตส่าห์คิดว่าช่างมันไม่อยากต้องมานั่งคิดว่าใครเป็นคนเอาไปแต่แม่ก็ยังพยายามถามจี้อยู่ได้นี่หนอนถามจริงๆเถอะแม่กำลังพยายามทำให้หนอนทะเลาะกับพี่คมอยู่หรือเปล่าเปล่านะงั้นเงินหนอนมันจะหายไปไหนเนี่ยก็ช่างมันเถอะค่ะแต่ถ้าใครคิดจะทำอะไรเนี่ยก็ขอให้บอกกันตรงๆแล้วถ้าแม่ไม่ชอบพี่โฮมแม่ก็บอกหนอนหนอนจะได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นโอ้ยโอ้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรขนาดนั้นหรอกแม่ก็แค่ห่วงแกเท่านั้นแหละถ้าทำอะไรผิดไปแล้วก็แม่ขอโทษก็แล้วกันพี่องค์คะหนอนขอโทษนะคะหนอนไม่ได้ตั้งใจจะสงสัยอะไรพี่โฮมนะคะไม่เป็นไรจ้ะงั้นหนอนไปอาบน้ำก่อนนะเฮ้ยมึงรอกูหน่อยได้ไหมวะรอบนี้กูขอเงินแฟนกูไม่ได้ว่ะขอเวลาแค่สองสามวันเองพอดีมันมีปัญหากันที่บ้านแฟนเขาคิดว่ากูไปขโมยเงินเขาเออหน้าเดี๋ยวรอบนี้นะกูได้พนันมากูรีบเอาไปคืนมึงเลยมึงไม่ต้องห่วงเอออ่ะบอกนอนเขาหรือยังล่ะไหนบอกว่ามีอะไรก็จะบอกนอนตรงๆนี่บอกหรือยังว่าจะเอาเงินไปใช้หนี้พนันแม่ครับแม่อย่าบอกหนอนเลยนะครับว่าผมติดการพนันไม่บอกก็ได้นะแต่ฉันก็ไม่ชอบเท่าไหร่หรอกที่ลูกฉันต้องมาได้นักพนันแบบเธอผมจะพยายามเลิกครับเธอคงไม่รู้สินะว่าหนอนเขาไม่ชอบคนเล่นการพนันถ้าเขารู้เขาเลิกแน่เลยอ่ะโอ้ยโอ้ยจะเป็นลมพี่ยอมคะยอมแม่
เป็นเลือดอีกแล้วเหรอเดี๋ยวนอนพาแม่ไปหาหมอนะไปให้หมอเขาดูอาการหน่อยนะแม่ไม่ต้องไม่ต้องฉันก็ไอของฉันอย่างนี้อยู่แล้วอะไม่ได้สิแม่ไปให้หมอเขาดูหน่อยนะหายหงุดหงิดหายโกรธแม่เรื่องเมื่อคืนแล้วเหรอนอนถ้านอนโกรธแม่แล้วหนีออกไปอีกแม่จะอยู่กับใครอะแม่จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แม่คงอยู่ได้อีกไม่นานแม่รู้ว่าแม่ไม่ดีกับนอนแต่แม่ก็รักนอนยิ่งตอนเนี้ยแม่ยิ่งต้องการนอนหนอนไม่โกรธแม่หรอกค่ะแต่แม่ให้หนอนพาแม่ไปหาหมอนะแม่ไม่กวนหนอนหรอกหนอนไปทำงานเถอะเดี๋ยวแม่ไปหาหมอเองได้งั้นเดี๋ยวหนอนให้เงินแม่ไปหาหมอนะแค่หนอนโกรธแม่แม่ก็ดีใจพี่โฮมคะเดี๋ยวนอนขึ้นไปหยิบตังค์ให้แม่ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันที่รถนะคะไปกันค่ะค่อยๆเดินนะคะแม่จ้ะระวังค่ะระวังผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่าคุณแม่ชอบกินน้ำแดงผสมกาแฟยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมันคอยเมื่อคำยิ่งกอดยิ่งหนาว